ช่วงนี้พวกเราไปทำบุญถวายหลวงพ่อกันหลายกลุ่มนะมีพวกหมอไปเปิดรักษาชาวบ้านอยู่ที่คงดาราก็มีวันนี้เลิกแล้วมั้งคนไปทำบุญหลายแห่งทั้งในเมืองจีนนะไปทำบุญกันหลายกลุ่มหลายมณฑลหลวงพ่ออนุโมทนาด้วยทุกคนวันนี้คุณแม่ก็ไปเทศที่บ้านจิตสบายใครอยู่กรุงเทพก็ไปฟังทางโน้นไม่ได้ตรวจกันบ้านที่นี่ที่จริงสิ่งที่หลวงพ่อสอนให้พวกเรานะมันมากถ้าเอาไปทำถ้าไม่ถึงขนาดพ้นทุกข์เลยก็ทุกข์น้อยลงมีผลแน่นอนถ้าทำถูกทำพอหลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์เบื้องต้นเรียนอะไรไม่มากอะไรครูบาอาจารย์แต่ก่อนไม่ให้สอนเยอะนะแต่เราต้องทำเยอะยุคนี้ครูบาอาจารย์สอนเยอะพวกเราทำน้อยเทียบความเพียรที่พวกเราทำกันนะกับที่หลวงพ่อเคยทำมาก็สู้กันไม่ได้นะความเพียรที่หลวงพ่อเคยทำเทียบกับครูบาอาจารย์ก็เทียบกันไม่ได้มันอ่อนลงทุกรุ่นแต่ต้องเข้มแข็งเอาไว้อดทนอยากได้ของดีมาทำเล่นๆก็ไม่ได้จะได้ยินหลวงพ่อพูดคำว่าอดทนบ่อยๆคนยุคนี้ไม่ค่อยทนอ่อนแอเยอะอ่อนแอมากๆสู้กิเลสไม่ได้หรอกสอนหลวงพ่อภาวนาหลวงพ่อภาวนาซึ่งช่วงหนึ่งหลวงพ่อเห็นว่าจิตเนี่ยมันถูกสิ่งบางสิ่งห่อหุ้มอยู่ไอ้สิ่งที่ห่อหุ้มนะทั้งเหนียวทั้งหนาทั้งแน่นทั้งร้อนไม่ดีเลยคล้ายๆเราติดคุกอยู่ในที่แคบๆเห็นตรงนี้นะใจมันก็นึกทันทีเลยนี่เราเกิดมาในคุกแท้ๆเลยแต่เราไม่เคยเห็นมาภาวนาถึงรู้ว่าเราเกิดอยู่ในคุกดำรงชีวิตอยู่ในคุกก็นึกว่าตัวเก่งเป็นเจ้าพ่ออยู่ในคุกอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าตัวดีตัววิเศษที่แท้ก็เป็นนักโทษถูกขังอยู่ไอ้สิ่งที่ห่อหุ้มอยู่นะทั้งเหนียวทั้งหนาทั้งแน่นทั้งหนักหาทางทำลายมันก็ทำลายไม่ได้มันแข็งแรงมากมันเหมือนกำแพงที่แข็งแรงกำแพงที่ไร้สภาพมองไม่เห็นนะนึกถึงคนอื่นก็เหมือนกันหมดนะเนี่ยในใจหลวงพ่อนะก็นึกเราเกิดในคุกเราอยู่ในคุกถ้าเราชาตินี้เราจะต้องตายอยู่ในคุกนี้นะเรายอมไม่ได้เมื่อรู้ว่าติดคุกของสังสารวัฏอยู่ต้องแหกคุกให้ได้ต้องสู้ก็พยายามภาวนานะทุกวันไม่มีเลิกเลยครูบาอาจารย์ไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาเตือนซ้ำว่าให้รีบภาวนานะอย่าขี้เกียจนะอดทนนะอะไรนะสิ่งเหล่านี้ไม่เคยออกจากปากครูบาอาจารย์มาที่หลวงพ่อเลยหลวงพ่อขยันภาวนาเรารู้ตัวเราติดคุกอยู่เราต้องแหกคุกนี้ให้ได้ต้องเป็นอิสระให้ได้ก็ภาวนามาเรื่อยๆนะ
กำแพงคุกมันก็เบาบางไปเรื่อยๆตอนหลังถึงรู้ว่ากำแพงที่ขังเราไว้นี่ตัวอาสวะกิเลสห่อหุ้มจิตใจเราไว้ซึมซ่านเข้าไปอยู่ในจิตใจด้วยอาสวะนะมันซึมซ่านอยู่ในจิตจนกระทั่งล้นออกมาครอบจิตเอาไว้ต้องอาศัยความเพียรดูจนเราเห็นกิเลสต้องดูให้เห็นกิเลสทีแรกเราก็เห็นกิเลสหยาบๆก่อนโกรธแรงๆโลภแรงๆอะไรอย่างนี้ที่จะเห็นต่อมาดูหลวงพ่อเริ่มดูจากโทสะนะเพราะเป็นคนขี้โมโหดูไปโทสะมันเริ่มอ่อนแรงลงหลวงพ่อก็เห็นในตัวตัณหาเป็นตัวโลภะนะอยู่ในตระกูลโลภะเพราะว่าตัณหามันเกิดอยู่แทบตลอดเวลาเลยอยากปฏิบัติมันก็เป็นตัณหาแล้วนะใจมีความอยากใจก็เกิดการดิ้นรนแต่เบื้องต้นต้องบอกไว้ก่อนถ้าได้ยินอย่างนี้อย่านึกว่าต้องไม่อยากทันทีนะทีแรกก็อยากไปก่อนนะไม่เป็นไรแล้วขยันภาวนาเข้าภาวนาจนกระทั่งมันอัตโนมัติมันภาวนาโดยไม่ต้องอยากก่อนที่จิตจะภาวนาถึงขั้นอัตโนมัตินะมันก็ต้องอาศัยอยากไปก่อนนะอยากตัวนี้ก็เรียกเพราะว่าฉันทะไม่เรียกว่าตัณหาอดทนไปค่อยๆเรียนไปทีแรกก็เห็นแต่ของหยาบฝึกไปเรื่อยก็เห็นละเอียดขึ้นมีคราวหนึ่งไปภาวนาตอนนั้นหลวงปู่ดูลไม่อยู่แล้วไปภาวนาที่วัดหน้าเรือนจำตอนเช้านะพระฉันข้าวเราก็กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินดูทั้งวัดมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวเรียกต้นกระดอนไม่รู้ว่าต้นสะท้อนหรือเปล่ากระท้อนใช่ไหม ชื่อต้นกระดอนก็มีใบนะเมืองสุรินทร์นะหน้าร้อนน้ำในสระนะก็เหลือเท่าล้อเกวียนอย่างเล็กนิดเดียวนะมีปลาอยู่เยอะแยะกินไม่ได้แล้วกันดานไปหมดเลยนะน้ำกินต้องไปหาที่อื่นเห็นต้นไม้นะมีอยู่ต้นหนึ่งมีแคร่อยู่ใต้ต้นไม้หลวงพ่อก็นึกในใจนะเดี๋ยววันนี้เราจะภาวนาอยู่ที่นี่แหละนั่งบ้างเดินบ้างอยู่ที่ต้นกระดอนเนี้ยแค่นึกนะครูบาอาจารย์องค์หนึ่งน่าจะหลวงพ่อหลุนนะตะโกนมาประโมทอยากปฏิบัติก็ผิดแล้วนะพูดอย่างนี้นะเรานะสะดุดใจเลยเฮ้ยอยากปฏิบัติมันผิดตรงไหนอะสังเกตดูมันปฏิบัติด้วยความโลภที่จริงมันไม่ได้อยากปฏิบัติหรอกแต่มันอยากได้ผลของการปฏิบัติถ้าไม่ต้องปฏิบัติได้เลยยังดีเลยนะแต่ว่าบรรลุมรรคผลไปเลยนะนี่สิ่งที่เราอยากได้นะคือผลเรานะไม่อยากทำเหตุหรอกแต่ว่าที่เราต้องอดทนต้องทำเหตุนะเพราะเราอยากได้ผลเพราะงั้นเบื้องต้นมันก็ต้องอยากไปก่อนแต่อยากแล้วไม่รู้นะก็สนองความอยากไปเรื่อยๆสติปัญญาก็ไม่แก่กล้าสักทีแต่พอถูกสะกิดเฮ้ยอยากปฏิบัติก็ผิดแล้วนะก็เลยมองออกอ๋อที่เราภาวนาเนี่ยทำไปด้วยความอยากนะมีตัณหาครอบงำอยู่มันผิดตรงที่ถูกตัณหาครอบงำแล้วไม่เห็นนะถ้าตัณหาครอบงำแล้วเห็นไม่เป็นไรนะรู้ทันใจที่อยากอะไรเงี้ยก็เป็นการปฏิบัติแต่นั้นนะได้ยินประโยคเดียวนะว่า
ประโมทอยากปฏิบัติก็ผิดแล้วก็ภาวนาได้ละเอียดขึ้นรู้ทันใจที่อยากเรื่อยๆเลยดูไปไม่นานนะก็เดินผิดอีกแล้วพอรู้ทันว่าใจมันอยากปฏิบัตินะเราไม่สนองความอยากไม่ปฏิบัตินะกรรมฐานเสื่อมไปเลยสุดท้ายจับหลักได้นะยังไงก็ต้องปฏิบัติไปก่อนผิดชอบชั่วดีอะไรก็ทำไว้ก่อนอดทนไว้แล้วค่อยเรียนรู้สิ่งที่ผิดถ้าเริ่มต้นเราก็บอกว่าถ้าอยากปฏิบัติเราก็ไม่ต้องปฏิบัติสิถ้าปฏิบัติแล้วสนองความอยากอันนี้ปัญญาล้ำหน้าไปปัญญาแบบโง่นะไม่ใช่ปัญญาจริงปัญญาโง่เข้าข้างกิเลสงั้นถ้ารู้ว่าอยากปฏิบัตินะให้ปฏิบัติไปแต่ปฏิบัติโดยรู้ทันว่าตอนนี้อยากอยู่นะความอยากมันดับนะแล้วเราก็ปฏิบัติของเราไปไม่งั้นเสียท่าโดนกิเลสหลอกอีกกิเลสมันเก่งนะเก่งมากๆเลยไม่เห็นใครมันเก่งเท่ากิเลสเลยเราคิดอุบายอะไรในการปฏิบัติทีไรนะใช้ได้ครั้งหนึ่งสองครั้งนะกิเลสมันรู้ทันทันทีเลยนะเอาไปใช้ซ้ำไม่ได้เลยไปใช้ซ้ำแล้วไม่ได้ผลหรอกเพราะฉะนั้นเวลาต่อสู้กับกิเลสนะจิตต้องผลิตสติผลิตปัญญาออกมาสดๆร้อนๆนะถึงจะสู้กิเลสได้เอาปัญญาของเก่าสติของเก่าสู้กิเลสไม่ได้กิเลสพัฒนาเร็วมากเลยมันเป็นเชื้อโรคดื้อยาอย่างรวดเร็วนะกลายพันธุ์เร็วมากเลยอย่างวันนี้เราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทจิตสงบนะเราก็จำไว้ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วจิตสงบอีกวันหนึ่งเราก็รีบไปหายใจเข้าพูดออกโทหวังว่าจะสงบไม่สงบแล้ววันหนึ่งไปนั่งอยู่ริมคลองน้ำไหลผ่านลมเย็นๆน้ำเป็นละลอกพลิ้วๆเห็นแล้วมีความสุขพอหลับตาลงไปเห็นน้ำยังพลิ้วๆอยู่นะมันเป็นกสิณนะใจก็มีความสุขขึ้นมานะสงบรวมลงไปอีกวันหนึ่งความโลภนำหน้าไปแล้วโอ้ถ้าเรานั่งตรงนี้นะดูน้ำไปนะเดี๋ยวใจเราก็สงบก็รีบไปนั่งที่เดิมริมคลองที่เดิมเลยนั่งดูน้ำมันไหวพลิ้วไปใจมันก็นึกว่าเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่สงบนะวันนั้นไม่สงบนะนี่กิเลสมันเก่งจริงๆนะอุบายอะไรที่เคยใช้ได้นะใช้ซ้ำๆ2 ที3 ทีนะใช้ไม่ได้แล้วสู้มันไม่ได้หรอกแล้วกิเลสมันก็ฉลาดมากนะกิเลสตัวไหนที่เรารู้ทันแล้วนะมันจะหลบเป็นพักหนึ่งนะหายไปนานเลยจนเราลืมมันแล้ววันร้ายคืนร้ายนะมันก็กลับมาอีกมาหลอกเราได้อีกเราก็ผิดเหมือนเดิมอีกค่อยภาวนาไปภาวนาไปเฮ้ยไอ้นี่มันตัวที่เคยสู้กันมาหลายยกแล้วนะพอรู้ทันนะมันก็หนีไปอีกไอ้กิเลสมันก็เก่งนะปลุกหลอกเราเรื่อยเลยเล่นเราทีเผลอตอนเราไม่ทันระวังไอ้กิเลสตัวนี้เรามัวระวังกิเลสอีกตัวหนึ่งมันก็มาเล่นเราซะเลยนี่กิเลสเป็นศัตรูที่เฉลียวฉลาดมากนะเราคิดอะไรเราทำอะไรนะคิดจะสู้กับมันนะมันรู้ทันหมดทุกทีเลยแล้วเราจะทำไงผู้ต่อสู้ฉลาดเหลือเกินเราต้องใช้วิชาความรู้ของพระพุทธเจ้าไปสู้นะไม่ต้องห่วงว่ากิเลสจะอยู่หรือไม่อยู่กิเลสจะไปหรือไม่ไปไม่ต้องห่วงใช้วิชาของพระพุทธเจ้าคือวิชาเจริญสติปัฏฐานกับสมถกรรมฐานต้องทำที่จริงการเจริญสติปัฏฐานนะมันจะได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญาอัตโนมัตินะอย่างเรามีสติรู้ร่างกายหายใจออกก็รู้ร่างกายหายใจเข้าก็รู้เนี่ยเรามีสติปัฏฐานอยู่จิตเป็นผู้รู้ผู้ดูร่างกายที่กำลังหายใจอยู่หายใจไปหายใจไปนะสติมันก็จะเร็วขึ้นสมาเราลืมการหายใจปุ๊บลมหายใจเราเปลี่ยนจังหวะนี้เดี๋ยวสติเกิดเองเลยรู้ว่าหลงไปแล้วเนี่ยมีสตินะฝึกไป
หรือบางช่วงจิตมันเดินปัญญาเราทำเจริญสติปัฏฐานนี่แหละอย่างเราเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูบางครั้งจิตมันก็เกิดปัญญามันเห็นว่าร่างกายที่เดินอยู่เป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเราเนี่ยมันเกิดปัญญาบางทีเราก็สนุกสนานเดินปัญญาไปเรื่อยนะเดินจงกรมไปหรือนั่งสมาธิไปแล้วก็ดูไอ้นี่ไม่ใช่เราไอ้นี่ไม่ใช่เราแล้วจิตมันเหนื่อยพอจิตมันเหนื่อยนะจิตมันพลิกตัวเองเข้าหาความสงบเนี่ยเราไม่ได้เจตนาจะทำความสงบเลยนะเราเจริญสติรู้อารมณ์กรรมฐานรูปธรรมนามธรรมของเราไปเนี่ยถึงจุดหนึ่งที่จิตมันเหนื่อยจิตมันต้องการพักมันพลิกตัวกลับเข้ามาทำสมถะเองมันก็จะเห็นร่างกายเดินเห็นอยู่แค่นี้นะเห็นร่างกายเดินเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายนั่งแต่มันจะไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่เห็นว่าร่างกายที่เดินอยู่ไม่ใช่เราร่างกายที่นั่งอยู่ไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่เราตรงที่เห็นไตรลักษณ์นั้นมันเป็นปัญญาไอ้ตรงที่มันเห็นร่างกายเฉยๆรู้ร่างกายไปอย่างเดียวนะจิตอยู่ในอารมณ์อันเดียวคือรู้ร่างกายอันนี้เป็นสมถะเพราะเวลาที่เราทำสติปัฏฐานนะเวลาจิตมันเหนื่อยขึ้นมานะมันพลิกไปทำสมถะเองอันนี้สำหรับคนทั่วๆไปนะสำหรับหลวงพ่อใช้ไม่ได้กำลังสมาธิของหลวงพ่อมันเยอะนะกำลังสติมันเยอะงั้นทั้งที่จิตมันเหนื่อยนะมันก็ยังดูไม่เลิกนะมันเดินปัญญาไม่ยอมหยุดนะทั้งที่จิตมันก็เหนื่อยแล้วนะอย่างของพวกเราถ้าจิตมันเหนื่อยแล้วเราหลับไปเลยนะหมดแรงก็หนีหลับไปเลยของหลวงพ่อไม่เป็นนะเพราะว่ากำลังของสมาธิมันเยอะจิตมันเหนื่อยเราก็ยังทนดูได้อีกนะตรงนี้ที่ผิดเจริญปัญญาไปนะแล้วจิตมีกำลังไม่พอวิปัสสนูปกิเลสมันจะเอาไปกินมันจะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำสติปัฏฐานนะถ้าสมาธิเราไม่แข็งแรงสติเราไม่แข็งแรงพอมันจะพลิกเข้าหาความสงบเป็นระยะไปแต่ถ้าจิตมีกำลังมากเราต้องพามันทำความสงบจงใจทำเลยนะวางการเจริญปัญญาแล้วจงใจทำความสงบเลยจะทำยากนิดหนึ่งเมื่อวันศุกร์ก็มีโยมคนหนึ่งนะที่เล่าให้ฟังนะคนนี้เขาภาวนาเก่งนะลูกศิษย์เจ้าคุณหนอแกภาวนาหายใจไม่กี่ทีนะจิตก็รวมละวิตกละวิจารละปีติละความสุขเข้าไปเป็นอุเบกขาแล้วก็ไปหยุดอยู่งั้นนะไม่ยอมเดินปัญญาอันนี้จิตมันติดสมาธิมันจิตติดสมาธิก็ต้องกระตุ้นให้มันออกมาเดินปัญญาแรกๆมันก็ยากนะเดินปัญญานิดหนึ่งมันก็หนีเข้าหาความสงบอีกแล้วก็ต้องอดทนในการเจริญปัญญากลับข้างกันพอเจริญปัญญาเป็นเนี่ยโยมคนเดียวกันนั่นแหละพอหลวงพ่อแก้ให้บอกให้ถอยออกจากสมาธินะดูร่างกายไปเลยกำหนดจิตนะฉีกร่างกายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะหักกระดูกเป็นท่อนๆนะดึงหลุดออกเป็นชิ้นไปแล้วสลายไปหมดเลยพอแกทำตรงนี้ได้นะสมาธิอันนี้เป็นสมถะนะเป็นสมถะอีกแบบหนึ่งเป็นสมถะที่อาศัยรูปเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทำอานาปานสติจนกระทั่งเข้าไปถึงความสงบระดับสูงสุดเลยนะเข้าไปถึงฌานที่8อะไรเงี้ยแล้วก็ขี้เกียจอยู่ที่นั้นพอออกมาพิจารณาร่างกายนะฉีกเนื้อฉีกหนังฉีกกระดูกนะจิตก็รวมลงไปนะแล้วมันรวมอีกแบบหนึ่งมันรวมแบบรู้ตื่นแล้วก็เบิกบานขึ้นมามันไม่ได้รวมแบบขี้เกียจหลับเงียบเข้าไปเฉยๆนะเนี่ยจิตรวมก็ไม่เหมือนกันนะมีหลายแบบหลายอาการ
ทำอย่างนี้ก็มีผลอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็มีผลอย่างนี้ทำแบบขี้เกียจไม่ทำอะไรเลยดูไปเรื่อยๆมันก็หลบเข้าไปนอนทำแบบขยันแล่เนื้อเถือหนังอะไรอย่างเงี้ยพิจารณาร่างกายเข้าไปจิตก็รวมพิจารณาไปช่วงหนึ่งจิตรวมทำไมจิตรวมง่ายๆก็สมาธิเขาเยอะพิจารณาร่างกายไม่นานนะจิตก็รวมแต่คราวนี้จิตมันไม่ได้รวมลึกลงไปขนาดไม่รู้เหนือรู้ใต้นะเหลือความรู้สึกอยู่นิดเดียวไม่ได้เป็นอย่างนั้นละมันรวมลงไปแต่มันเหมือนรวมไม่เต็มบอกมันรวมไม่ได้อย่างโน้นหรอกมันรวมเข้าไปในอย่างมากเข้าไปที่อุปจาระนะแล้วก็ถ้าศีลสมาธิปัญญาเพียงพอเนี่ยมันรวมเข้าอัปปนาเองเลยนะแล้วมรรคผลจะไปเกิดตรงนั้นเลยนี่พอจิตมันเดินปัญญาแกบอกทำไมมันทำสมาธิยากเนี่ยในเวลา10 กว่านาทีนะที่สอนแกจากติดสมาธิอยู่นะพอออกมาเดินปัญญาได้จะย้อนกลับไปทำสมาธิบอกทำไมทำสมาธิยากขึ้นเขาบอกถ้าจิตมันเดินปัญญาแล้วมันไม่อยากทำสมาธินะมันเหมือนที่จิตติดสมาธิแล้วมันไม่อยากเดินปัญญานะต้องฝืนนะเพราะฉะนั้นถ้าเดินปัญญาไปมากไปนะต้องฝืนเข้าสมาธิเข้าได้เข้าไม่ได้ก็ช่างมันทำกรรมฐานของเราไปอย่างหลวงพ่อถ้ามันเดินปัญญามากๆนะไปนั่งหายใจเนี่ยจิตไม่รวมนะมันกับแยกธาตุแยกขันธ์ไปเลยนะร่างกายที่หายใจอยู่ไปนานหนึ่งจิตเป็นคนรู้บางทีแตกร่างกายออกเป็นส่วนๆเป็นดินน้ำไฟลมอะไรเนี่ยเดินปัญญาไม่ยอมหยุดก็ต้องฝืนมันทีแรกมึงอยากเดินปัญญาก็เรื่องของมึงพูดหยาบคายหน่อยนะมึงอยากเดินปัญญาก็เรื่องของมึงนะกูจะตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆอยู่ในอารมณ์มันเดียวอยู่ในอารมณ์กรรมฐานนี่แหละสุดท้ายจิตก็เข้าสมาธิสงบได้งั้นเวลาทำความสงบมากนะแล้วมันไม่ยอมเดินปัญญาก็ต้องพามันเดินปัญญาแล้วมันไม่ยอมสงบก็ต้องพามันทำความสงบเนี่ยต้องมีความฉลาดในการต่อสู้นะมีสัมปชัญญะรู้ว่าตอนนี้ควรทำสมถะก็ทำสมถะรู้ว่าตอนนี้ควรทำวิปัสสนาเจริญปัญญาก็ทำวิปัสสนาอันนี้เป็นปัญญาที่เรียกว่าสัมปชัญญะรู้ว่าตอนนี้ควรทำอะไรแล้วก็ต้องรู้ลึกลงไปอีกควรจะทำยังไงรู้ลงไปแล้วก็ลงมือทำโดยไม่หลงไม่ลืมไม่เผลอมันเนี่ยคือเรื่องสัมปชัญญะสัมปชัญญะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะพูดแต่สติทั้งที่สติกับสัมปชัญญะเป็นองค์ธรรมคนละลักษณะกันสติเป็นตัวเหมือนยามเฝ้ารู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นสัมปชัญญะเป็นตัวปัญญาที่รู้ว่าอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรเหมาะกับเราอะไรไม่เหมาะกับเราตอนนี้ควรปฏิบัติอะไรจะสมถะหรือวิปัสสนาทำสมถะจะทำแบบไหนวิปัสสนาจะทำแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าถึงเวลาทำสมถะก็ไม่หลงลืมทำสมถะไปไม่หลงไปทำวิปัสสนาถึงเวลาทำวิปัสสนานะก็ไม่หลงลืมวิปัสสนาหันไปทำแต่สมถะอะไรเงี้ยต้องคอยรอบรู้ฉลาดในจิตของตนการภาวนามันจะแข็งแรงนะจะก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆยากไปไหมเดี๋ยวนี้หลวงพ่อชักรู้สึกนะหลวงพ่อเทศสั้นลงนะคล้ายๆเมื่อก่อนเจอหลวงปู่เหรียญนะหลวงปู่เหรียญไปเทศศาลาหลวงชินท่านเทศ20 นาทีแต่เนื้อหาสาระครบละตัดนิยายนิทานอะไรเนี่ยตัดทิ้งหมดเลยเหลือแต่เนื้อหาล้วนๆอดทนนะวกไปวกมาลงคำนี้อีกแล้วไม่ทนไม่ได้กินหรอกสู้กิเลสไม่ได้หรอกกิเลสฉลาดอย่านึกว่าจะฉลาดกว่ากิเลสนะอย่านึกว่าจะหลอกกิเลสนะมีแต่ถูกกิเลสหลอกต้องสู้ด้วยวิชาของพระพุทธเจ้าทำสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานคู่นี้ต้องทำพระพุทธเจ้าท่านเคยบอกนะว่า
ให้เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานด้วยปัญญาอันยิ่งเนี่ยมีปัญญาประกอบนะไม่ได้ทำสมถะทำโง่ๆทำวิปัสสนาทำอย่างโง่ๆไม่ใช่ต้องทำอย่างมีปัญญามีสัมปชัญญะกำกับไว้ตอนนี้ควรทำสมถะก็ทำสมถะจะใช้อารมณ์กรรมฐานอะไรนะก็รู้เทคนิคในการทำสมถะอย่างถ้าเป็นหลวงพ่อก็หายใจแรกๆหายใจถึงท้องเลยนะลมหายใจยาวไปถึงท้องพอเราชำนาญในสมาธิพอคิดถึงลมหายใจนะมันนิดเดียวเองขยับอยู่ที่ปลายจมูกนิดเดียวนี่อานาปานสตินะเหลือจุดเล็กนิดเดียวพอมาอยู่ที่จุดนี้แล้วเนี่ยอย่าไปอยากให้จิตสงบนะถ้าอยากให้จิตสงบจิตจะฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่ต้องกลัวจิตฟุ้งซ่านถ้าจิตมันเรารวมเข้ามาแล้วจิตจะฟุ้งซ่านให้รู้ว่าฟุ้งซ่านสงบก็รู้ไม่สงบก็รู้อย่าอยากสงบนะถ้าอยากสงบมันจะไม่สงบเหมือนอยากนอนหลับแล้วมันจะไม่หลับแบบเดียวกันนั่นแหละเพราะเราต้องรู้นะว่าตอนนี้ควรทำสมถะแบบไหนที่เหมาะกับเรานะเราก็ทำไปด้วยจิตใจที่เป็นกลางสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแป๊บเดียวก็สงบแล้วแต่ถ้าอยากสงบมันจะไม่สงบหรือตอนนี้ควรทำวิปัสสนาเนี่ยมีปัญญารู้ตอนนี้จิตมีกำลังแล้วตั้งมั่นนะเป็นเวลาที่ต้องทำวิปัสสนาแล้วเราก็ต้องทำวิปัสสนาเราก็รู้ว่าอารมณ์กรรมฐานชนิดไหนเหมาะกับเราจะใช้กายหรือใช้เวทนาหรือเจริญจิตตานุปัสสนาดูกุศลอกุศลหรือจะขึ้นธัมมานุปัสสนาเนี่ยเวลาเราเดินปัญญานะขั้นแต่ละขั้นนะจะไม่เหมือนกันบางท่านเดิน4 ชั้นเลยดูกายเวทนาจิตธรรมบางท่านไม่ต้องถนัดไหนเริ่มตรงนั้นไปก่อนแล้วเสร็จแล้วมันจะลงไปที่สัจบัพลงไปที่อริยสัจเหมือนกันความรู้ก็อันเดียวกันความเข้าใจก็อันเดียวกันแต่จะเริ่มจากกายก็ได้เริ่มจากเวทนาก็ได้เริ่มจากจิตก็ได้ถ้ากำลังแก่กล้าพอบารมีมากพอเริ่มที่ธรรมานุปัสสนาเลยก็ได้คนที่ภาวนาแล้วเข้าไปที่ธรรมานุปัสสนานะพวกเราน่าจะเคยได้ยินชื่อน่าจะเคยได้ยินทุกคนนะชื่อสิทธัตถะเคยได้ยินไหม เจ้าชายสิทธัตถะนะตอนที่ท่านจะบรรลุพระอรหันต์นะท่านทำอานาปานสติแต่ไม่อานาปานสติจะทำด้วยความมีสตินะไม่ได้ทำอานาปานสติแบบฤาษีทำแล้วก็เคลิ้มเข้าฌานเข้าอะไรไปท่านทำไปด้วยความรู้สึกตัวจนจิตเป็นอุเบกขางั้นบางคนเข้าใจผิดบอกพระพุทธเจ้าบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเจริญอานาปานสติมันถูกส่วนเดียวแต่ถ้าท่านทำอานาปานสติเฉยๆนะท่านก็ไม่ได้บรรลุอะไรหรอกได้สงบรู้ตื่นเบิกบานไปนี่พอจิตท่านสงบเป็นอุเบกขาแล้วเนี่ยท่านเจริญวิปัสสนานะท่านเจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานบทสุดท้ายเลยค่อยสมภูมิของพระบรมโพธิสัตว์หรือท่านดูปฏิจจสมุปบาทคนรุ่นหลังชอบไปคิดว่าท่านคิดปฏิจจสมุปบาทท่านไม่ได้คิดเอานะท่านต้องเห็นสภาวะอะไรมีอยู่ทุกข์ถึงมีอยู่เนี่ยท่านดูลงไปนะโอ้ยชาติมีอยู่ทุกข์ถึงมีอยู่อะไรชื่อว่าชาติความได้มาซึ่งอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าชาติไม่ได้คิดนะแต่เห็นชาติที่ดูยากที่สุดนะละยากที่สุดนะตัวสุดท้ายเนี่ยคือการที่จิตหยิบฉวยจิตหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายนี่ดูง่ายนะแล้วก็วางง่ายแต่ตรงที่จิตหยิบฉวยจิตนะมันยึดเอาใจเข้ามายึดใจยึดมโนว่าตัวนี้วางยาก
ก็เป็นชาตินะเวลาจิตมันหยิบฉวยจิตขึ้นมานั่นก็คือตัวชาติท่านก็ดูต่อไปอะไรมีอยู่ชาติถึงมีอยู่ภพมีอยู่ภพมีอยู่ชาติถึงมีอยู่ก็เห็นสภาวะของภพไม่ใช่คิดเอาสู้กิเลสไม่ได้นะยิ่งสนองกิเลสยิ่งเซลล์จัดหนักเข้าไปอีกพวกเราบางคนภาวนาก็เห็นจิตติดภพอยู่นะจิตเข้าไปสร้างภพนั้นมันก็เข้าไปอยู่กับภพนั้นแหละออกมาไม่ได้แล้วก็บางทีนึกว่าตัวเก่งซิอีกนะเป็นภพที่มีทิฏฐิมานะรุนแรงอะไรเงี้ยภพก็มีหลายแบบภพที่ติดอยู่ในกามภพที่อยู่ในรูปในอรูปมีหลายอย่างให้จิตไปสร้างภพขึ้นมามีภพเพราะมีอุปาทานนะอุปาทานมี4อย่างนะยึดในกามยึดในทิฏฐิพวกเซลล์จัดมันจะยึดทิฏฐิแล้วมันไปสร้างภพโอ้ยกูเก่งเหลือเกินกูแน่กูหนึ่งไม่มีใครเทียบกูได้นะมันก็เกิดภพเกิดชาติเกิดทุกข์นะไอ้พวกเซลล์จัดไม่มีความสุขนะอย่างเรียนธรรมะแล้วก็เอาไปเถียงกันเฉยๆไม่ได้เสวนานะการสนทนาธรรมะเป็นมงคลนะแต่การเอาธรรมะเป็นทะเลาะกันเพื่อบอกว่ากูเก่งเนี่ยเป็นอัปมงคลนะเอาของสูงไปทำสกปรกเนี่ยท่านก็เห็นทิฏฐุปาทานถ้ายึดในความคิดความเห็นนะมันก็สร้างภพขึ้นมามีอัตวาทุปาทานยึดในวาทะว่ามีตัวเรามีตัวตนมีศีลพัตตุปาทานยึดว่าการปฏิบัติต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ทำแบบโง่งมงายถือศีลก็ถืองมงายบำเพ็ญพรตก็งมงายเช่นคิดว่าต้องกินมังสวิรัติถึงจะบรรลุได้ง่ายอะไรเงี้ยอันนี้เป็นศีลพัตตปรามาสนะมีการบำเพ็ญพรตที่งมงายนะเพราะจริงๆแล้วจะกินอาหารนะถ้ากินผักกินหญ้าแล้วบรรลุเร็ววัวควายบรรลุหมดแล้วนะถ้ากินแต่เนื้อแล้วบรรลุเร็วเสือมันก็บรรลุไปแล้วนะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะอย่างที่พระฉันนะพระฉันอะไรพระไม่ได้ฉันมังสวิรัติพระไม่ได้ฉันเนื้อสัตว์สิ่งที่พระฉันคืออาหารคือวัตถุคือก้อนธาตุคืออาหารเอาธาตุอันนี้เข้าไปในร่างกายนะเพื่อเอาไปซ่อมแซมธาตุในร่างกายที่ชำรุดทรุดโทรมลงไปมีธาตุหมุนเวียนเปลี่ยนไปเอาธาตุใหม่เข้ามาธาตุเก่าที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ขับออกไปอย่างนี้งั้นไม่ใช่เรื่องกินอะไรแล้วดีนะกินอาหารนะไม่ใช่ว่ากินโน้นกินนี้เนี่ยมันจะละความยึดถือ4ประการนี้นะถ้าละความยึดถือ4ประการได้ภพก็ไม่เกิดขึ้นจิตจะไม่สร้างภพมันเป็นยังไงก็อีกคุกที่ขังตัวเองอยู่นั่นแหละคือภพแหละจิตติดอยู่ในภพมันขังตัวเองอยู่เนี่ยดูถ้าพิจารณาลงไปจนถึงอวิชชาตัวอวิชชาปัจจยาสังขาราบางท่านพิจารณามาถึงอวิชชานะท่านตัดละบางคนนะแค่นี้ไม่พอนะยังไม่จุใจพิจารณาต่อไปอีกอะไรมีอยู่อวิชชาถือมีอยู่เห็นอาสวะมีอยู่อวิชชาถือมีอยู่กามาสวะเนี่ยกามที่มันย้อมใจซึมซ่านอยู่ภวาสวะความที่มันติดอยู่ในภพอวิชชาสวะอะไรนะทิฏฐาสวะนี่ติดอยู่ในความเห็นอวิชชาสวะเนี่ยติดอยู่เพราะไม่เห็นอริยสัจอาสวะกิเลสเกิดขึ้นทำไมอวิชชาถึงเกิดขึ้นอวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจไม่รู้ทุกข์นะไม่รู้แจ้งในทุกข์งั้นเวลาอาสวะเกิดขึ้นเนี่ยจะไม่สามารถเห็นทุกข์ตัวนี้ลึกนะคือจะไม่เห็นตัวจิต
ที่ประพัฒสอนนะว่าคือตัวทุกข์นะจะไม่เห็นว่าตัวจิตผู้รู้นั่นแหละคือตัวทุกข์เวลาถูกอาสวะห่อหุ้มอยู่นะไม่รู้ว่าจิตผู้รู้คือตัวทุกข์จิตผู้รู้มันตั้งอยู่ที่ไหนจิตผู้รู้ตั้งอยู่ในภพนะมันไม่เห็นน่ะแล้วจิตผู้รู้มันคือตัวบรมทุกข์นะมันคือตัวทุกข์ถ้าเมื่อไหร่รู้ทุกข์แจ่มแจ้งได้นะอดทนภาวนานะไปตามหลักของสติปัฏฐานนี่แหละทำสมถะทำวิปัสสนาไปนี่แหละวันที่รู้แจ้งกองทุกข์แจ่มแจ้งนะอาสวะจะถูกทำลายแตกกระจายออกไปนะสลายไปนะงั้นอะไรเป็นปัจจัยของอาสวะนะอวิชชาก็เป็นปัจจัยของอาสวะอาสวะก็เป็นปัจจัยของอวิชชามันหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันจะตัดวงจรนี้ได้นะต้องไปเจริญสมถะและวิปัสสนาด้วยปัญญายิ่งฟังแล้วยากนะต้องอดทนเห็นไหมกลับมาตรงนี้อีกแล้ว ไอ้กูเก่งไม่ได้กินหรอกกูไม่เห็นมันเก่งสักคนเลยนะถ้ามันเก่งมันไม่ทุกข์หรอกมันต้องพ้นทุกข์ไปแล้วถ้าเก่งอ่ะนี่เห็นกระเสือกกระสนวุ่นวายเหมือนมดเหมือนฝูงมดนะเวลาครูบาอาจารย์ท่านมองพวกเราเหมือนมดที่อยู่ในกระทะนะกระทะนะคนไม่เห็นว่ามีมดในกระทะนะเอากระทะไปตั้งไฟมดก็วิ่งกันพล่านเลยตะเกียกตะกายหนีกันจริงๆเราจมอยู่ในกองทุกข์นะเราถูกไฟราคะโทสะโมหะแผดเผาอยู่อย่านิ่งนอนใจนะโอกาสที่จะหนีรอดจากกระทะคือพบวันนี้ไม่ใช่ง่ายนะถ้าไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้านำทางให้เราไปไม่ได้ยกเว้นเราจะเป็นพระพุทธเจ้าซะเองหรือมันเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าบางท่านก็ปรารถนาพุทธภูมินะสะสมบารมีเป็นพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่านเล่าอย่างหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านมุ่งไปพุทธภูมิเสร็จแล้วพอท่านภาวนาไปเรื่อยๆนะท่านเบื่อหน่ายสังสารวัฏท่านรู้วิธีออกจากสังสารวัฏนะก็คือสมถะวิปัสสนานั่นแหละท่านก็ละไม่เอาละพุทธภูมิครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อทันนะคือหลวงปู่ดูลท่านไม่ได้หวังพุทธภูมิท่านหวังเป็นพระปัจเจกเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าสร้างบารมีเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นบารมีเยอะนะพระปัจเจกพุทธเจ้านะบารมีเยอะกว่าพระอัครสาวกแต่ว่าหลวงปู่ดูลยังไม่ทันเต็มบารมียังไม่ทันเต็มท่านเจอหลวงปู่มั่นท่านก็เลิกลงมือภาวนาเพื่อความพ้นทุกข์งั้นพอเห็นทุกข์นะไม่เอาแล้วเลิกดีกว่าอดทนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไม่มีคำว่าอดทนไปไม่รอดนะไม่รอดจริงๆหลวงพ่อเป็นคนที่อดทนมากนะเรียนกับท่านพ่อรีท่านให้ทำอานาปานสติทำทุกวันเลยทำแล้วไม่รู้จะไปต่อยังไงก็ยังทำอยู่นะ22 ปีก็ยังทำอยู่นะพอมาเจอหลวงปู่ดูลท่านสอนให้ดูจิตหลวงพ่อดูทุกวันดูทั้งวันที่ดูได้ตอนไหนดูไม่ได้เห็นอยู่2 ตอนตอนนอนหลับไม่ต้องดูถ้าดูแล้วไม่หลับกับตอนที่ทำงานที่ต้องคิดถ้าไม่ใช่เวลานอนหลับไม่ใช่เวลาที่ทำงานที่ต้องคิดหลวงพ่อมีสติอ่านจิตใจตัวเองตลอดเลยตื่นเช้ามาเห็นจิตขึ้นจากภวังค์มาผุดขึ้นมามีรัศมีแผ่มากระทบความรู้สึกนะมีความนามธรรมเกิดขึ้นแล้วแผ่ความรู้สึกขยายออกไปกระทบร่างกายปุ๊บรูปธรรมปรากฏขึ้นนะ
มีนามมีรูปเกิดขึ้นแล้วได้เห็นเป็นช็อตขึ้นมาแล้วตอนนี้ร่างกายมันนอนอยู่ท่าไหนตื่นขึ้นมาเนี่ยจิตยังอยู่กับพุทโธไหมเนี่ยรู้นะตื่นขึ้นมาจิตก็ยังพุทโธต่อจากตอนที่หลับนะนี่ทำอย่างนี้นะไม่ทำเล่นๆตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างกายอยู่ในท่าไหนรู้นะไม่ใช่ตื่นขึ้นมาบิดไปบิดมานะตื่นขึ้นมาร่างกายอยู่ท่าไหนก็รู้แล้วจะบิดก็บิดทีหลังลุกขึ้นมานั่งเดินไปล้างหน้าไปอาบน้ำอะไรเห็นร่างกายมันเดินนะหรือเห็นจิตใจมันทำงานมันนึกได้วันนี้ต้องไปทำงานนะหลวงพ่อตอนทำงานนะมีวิบากเจอหัวหน้าที่ชวนให้มีวิบากนะหัวหน้าแกย้ำคิดย้ำทำนะงานชิ้นหนึ่งทำหลายสิบทีโอ้ยไม่จบสักทีพอนึกถึงปุ๊บนะใจมันเบื่อนะเห็นความเบื่อแล้วไปอาบน้ำไปขับถ่ายขับถ่ายก็ภาวนานะอ่านจิตอ่านใจไปเรื่อยแหมวันนี้ขับถ่ายได้รวดเร็วคล่องแคล่วสบายใจวันนี้ถ่ายไม่ออกเราต้องไปทำงานรถกรุงเทพโบราณมันติดจะตายมันไม่มีรถไฟฟ้านะตอนหลวงพ่อเด็กๆมีรถไฟฟ้านะคือรถรางแล้วพอก็เลิกไปเดี๋ยวนี้ก็มาทำรถรางใหม่นะแต่ว่ารางมันลอยไม่เกะกะถนนเนี่ยเห็นโอ้จะเดินทางนะรถแน่นไปหมดเลยรถก็ติดรถก็แน่นไหนนะไม่สบายใจก็รู้ไปยืนรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์ไม่มานะคนก็เยอะแยะเลยนะไม่สบายใจกลัวไปทำงานไม่ทันนะก็รู้รถเมล์มาว่างๆดีใจก็รู้รถเมล์ว่างมันไม่ยอมจอดโกรธก็รู้นะนี่นะตามรู้ไปเรื่อยๆมีอยู่คราวนะจิตมันเดินปัญญามันไม่ยอมพักเลยมันเห็นจิตเนี่ยไหวทั้งวันทั้งคืนเป็นเดือนนะไม่ยอมหายเลยผ่านตรงนี้ไม่ได้นะเหนื่อยเต็มทีแล้วยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้วก็นึกนะวันนี้เราไม่ได้ทำสมถะนานแล้วนะวันนี้เราทำสมถะซะหน่อยดีกว่ายืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคนเยอะแยะเลยจ๊อกแจ๊กหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพูดออกโทนับสองจิตรวมปุ๊บลงไปร่างกายก็หายไปนะโลกธาตุหายไปเหลือได้จิตดวงเดียวพอจิตถอนออกจากสมาธิกลับมาอยู่ในโลกปกติแล้วจิตมันย้อนไปดูไอ้ที่ไหวๆนะมันเห็นไอ้ไหวๆเนี่ยไม่กระทบกระเทือนเข้าถึงจิตอีกแล้วนะมันก็ไหวของมันแต่จิตไม่เกี่ยวเพราะจิตทรงพลังจิตถอนตัวออกมาไม่เกี่ยวข้องแล้วถ้าดูไหวๆนานๆแล้วจิตไม่มีแรงนะจิตจมลงไปนะจิตจะทรมานมากเหนื่อยทั้งวันทั้งคืนนอนหลับอยู่ยังไหวๆอยู่เลยนะเห็นไหมที่ป้ายรถเมล์หลวงพ่อก็ภาวนาในส้วมก็ภาวนานะไม่มีข้อยกเว้นนะว่าตอนนี้ไม่ต้องภาวนาไม่มีข้ออ้างตอนเตี่ยหลวงพ่อจะตายหลวงพ่อก็ไปยืนดูพอเขาตายนะเราเบิกบานนะจิตแทนที่จะเศร้าหมองนะจิตเบิกบานโอ้นี่ธรรมะแท้ๆเลยนะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยจิตกับเบิกบานนะไม่ได้เบิกบานว่าได้มรดกไม่ได้อะไรหรอกพี่น้องเยอะนะมันเบิกบานได้ธรรมะเข้าใจธรรมะว่าเกิดแล้วตายเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาอะไรเห็นไหมขนาดไปเยี่ยมไข้นะก็ยังเป็นธรรมะไปงานศพก็เป็นธรรมะอะไรๆก็เป็นธรรมะนะกระทั่งไปยืนฉี่ยังเป็นเลยนะเพราะฉะนั้นเราอย่าละเลยนะหลวงพ่อถึงบอกหลวงพ่อมองพวกเรานะขี้เกียจชะมัดเลยนานๆทำทีแบบนี้โบราณมันมีสำนวนอยู่คำหนึ่งนะบอกทำบุญเอาหน้าภาวนากันตายนะทำบุญเอาหน้าเหมือนถ้ามีคนเห็นแล้วจะทำบุญนะจะได้หน้าได้ตาภาวนากันตายคืออยู่เฉยๆนี่ไม่ภาวนานะขึ้นเครื่องบินพายุมาแล้วเครื่องบินโครงเคลงอุ้ยพุทโธพุทโธพุทโธ
นะแหมภาวนานะอย่าทำแบบนั้นนะทำให้ได้ตลอดเวลานะถ้าทำได้ทุกตลอดเวลายกเว้นเวลาหลับกับเวลาทำงานนะมรรคผลนิพพานอยู่ไม่ไกลหรอกนะสิ่งที่ทำก็สมถะกับวิปัสสนาส่วนศีลนั้นต้องถือศีล5ยืนพื้นไว้อย่าให้ขาดตกบกพร่องวันนี้เทศได้ฟังเท่านี้นะยากไปไหมถ้าทางคึกคักสู้นะต้องอย่างนี้ในประเภทหลวงพ่อเจ้าขาหนูท้อแท้ท้อไปอย่ามายุ่งกับเราเราไม่ชอบมีคนขี้ขลาดคนอ่อนแอนักปฏิบัติคือนักรบนะสงครามครั้งนี้ไม่ใช่สงครามธรรมดาสงครามล้างชาตินะไม่ใช่สงครามล้างเผ่าพันธุ์เป็นสงครามล้างชาติคือล้างความเกิดไม่ให้เหลือต่อไปเพราะฉะนั้นสงครามนี้สงครามใหญ่นะอย่าทำอ่อนแอเบอร์ 1นั่งดูกายดูใจทำงานแล้วแต่ว่าจะไปเห็นอะไรแต่ชอบไหลไปจมติดล็อกอยากหายก็ยิ่งดิ้นรนไปจ้องก็ยิ่งแน่นเหนื่อยพอหลุดออกมาได้สักพักก็เข้าไปอีกเลยคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ให้มันเป็นไปก็ดูมันไปถ้าชาตินี้มันทำได้แค่นี้จริงๆก็จะอดทนแม้ต้องคืบคลานก็จะทำต่อไปเท่าที่ทำได้ขอหลวงพ่อโปรดสั่งสอนค่ะอดทนดีแล้วนะที่ฝึกแต่จิตเราไม่เข้าฐานตอนนี้ดูออกไหมถ้าดูออกไม่เป็นไรไม่ต้องดึงให้เข้านะจิตไม่เข้าฐานรู้ว่าไม่เข้าเราก็ทำกรรมฐานของเราไปเดี๋ยวมันก็เข้าเองถ้าอยากให้เข้ามันไม่เข้านะทำอดทนไว้ดีแล้วล่ะแล้วเวลาจิตมันเศร้าหมองขึ้นมาให้รู้ทันจิตมันมีความเศร้าหมองแทรกเข้ามาก็รู้เอามันมีอะไรแทรกเข้ามาก็รู้เอานะอดทนไว้ดีแล้วชีวิตนี้ทุกข์นะรู้สึกไหมมันมีแต่ทุกข์นะไม่ต้องร้องไห้หรอกนะถ้าร้องไห้ให้เห็นร่างกายร้องไห้ใจเป็นคนดูเราภาวนาเราไม่เสแสร้งนะใจมันจะทุกข์ก็รู้ว่ามันทุกข์มันจะร้องไห้มันจะมีปีติมันจะมีอะไรเรื่องของมันไม่ฝืนไม่ต้านแต่ถ้าใจอยากทำชั่วไม่เอานะอยากด่าเขาบอกไม่ฝืนเลยด่าเลยไม่ได้นะฝึกเอานะฝึกเอาชีวิตไม่มีอะไรหรอกนอกจากทุกข์ทุกคนทุกข์นะไม่ใช่เราทุกข์คนเดียวถ้ามองเป็นรู้ในโลกไม่มีคนมีความสุขจริงทุกคนละเพื่อนเราถึงเรียกทุกคนว่าเป็นเพื่อนทุกข์กันทุกคนทุกข์เหมือนกันหมดไม่ใช่เราทุกข์คนเดียวดูลงไปเรื่อยๆแล้วเรื่องอะไรเราต้องทุกข์ตลอดไปเราก็ต้องหาทางพ้นทุกข์ทำทานรักษาศีลภาวนาไปมันจะใกล้ความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับเบอร์ 2ทำในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิวันละ30 นาทีในชีวิตประจำวันบางทีก็รู้ตัวได้มากบางทีก็หลงนานเห็นเจตนาในการพูดเข้าใจว่าที่ทำอยู่ถูกขอหลวงพ่อแนะวิธีเจริญปัญญาด้วยค่ะยังไปทำจิตให้นิ่งๆอยู่นะดูออกไหมตอนนี้กำลังแต่งจิตให้นิ่งรู้สึกเปล่าจิตตัวนี้ไม่ธรรมดาจิตตัวนี้แน่นๆมีน้ำหนักจิตอย่างนี้ยังเดินปัญญาไม่ได้นะยังไม่ต้องรีบเดินนะฝึกสมาธิให้ถูกก่อนยิ้มหวานสิเห็นร่างกายยิ้มพยักหน้าสิหันซ้ายหันขวาสิจงใจมากไป
หันไปด้วยใจปกติเราต้องฝึกจนกระทั่งใจเราเป็นจิตเดิมคือจิตปกติจิตประภัสสรถ้าทำจิตอย่างเงี้ยนะมันไม่เดินปัญญาหรอกมันทื่อๆเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไว้นะจนกระทั่งเราหลุดออกจากที่ติดตรงนี้ติดตรงนี้มันจะแน่นๆนะถ้ายังแน่นอยู่ยังไม่ต้องเดินปัญญาหรอกสมาธิยังไม่พอเบอร์ 3เบอร์ 3เจริญกายคตาสติพิจารณาร่างกายและมีสติในชีวิตประจำวันทำอานาปานสติร่วมด้วยพื้นฐานจิตไม่ชอบเจริญปัญญาที่ปฏิบัติอยู่มีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงไหมครับจิตยังฟุ้งอยู่ดูออกไหมนะจิตฟุ้งซ่านทำความสงบเข้ามาพุทโธไปอะไรไปก็ทำไปพอสงบแล้วนะก็อย่าอยู่เฉยออกมาดูร่างกายแสดงไตรลักษณ์ไปเวลาดูจิตนะเราดูอนิจจังทุกขังอนัตตาเวลาเราดูกายเราดูความจริงสี่อย่างเป็นปฏิกูลอสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาดูจากปฏิกูลอสุภะก็ได้ใจมันจะข่มกามเป็นสมถะแล้วใจหลุดจากกามใจก็สงบมีกำลังก็ดูความเป็นไตรลักษณ์ของร่างกายได้หายใจรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกไม่ตั้งใจรู้สึกหายใจไปเห็นร่างกายหายใจใจเป็นแค่คนรู้สึกมากไปมันแน่นเนี่ยภาวนาไปนะแล้วก็อ่านใจตัวเองให้ออกมันรอบมากมันก็จะแน่นใช้ได้แล้วนะรู้สึกตัวนะถ้าจิตมีกำลังอยู่ตรงนี้โดยไม่ได้เจตนาเนี่ยนะเดินปัญญาได้แล้วพามันออกมาพิจารณาร่างกายอย่าดูเข้าไปตรงจิตตรงๆมันจะขี้เกียจมันจะไม่ยอมเดินปัญญาบางคนนะเขาก็สงสัยหลวงพ่อบอกให้กำหนดจิตไปไว้ที่ท้ายทอยนะบอกว่าเนี่ยต้องกำหนดไปนะไอ้ที่ทำอยู่นะดีแล้วล่ะหลวงพ่อจะต่อยอดให้นะกำหนดไหมเขาก็เลยสงสัยว่าที่เขาทำอยู่ก็ดีแล้วอ่ะแล้วทำไมจะต้องมาทำอย่างอื่นอีกทำไมต้องไปดูท้ายทอยมันดีมันมีหลายระดับนะคนไม่เคยภาวนาเลยลุกขึ้นมาภาวนาหลวงพ่อว่าดีแล้วนะงั้นคำว่าดีของหลวงพ่อไม่ได้บอกว่าดีเลิศนะดีในจุดนี้แล้วต้องพัฒนาต่อไปอีกถ้าคนไหนหลวงพ่อบอกให้ไปดูท้ายทอยแสดงว่าจิตมันพุ่งออกข้างนอกอย่างรุนแรงนะจิตไปข้างหน้าอย่างแรงเลยไปอย่างเงี้ยทำไงก็ไม่ยอมเข้ามากำหนดตรงนี้เลยอันนี้เป็นอุบายไม่ใช่หลักนะพอกำหนดไปเรื่อยๆสติระลึกท้ายทอยเรื่อยๆนะจิตก็รวมเข้ามาจิตจะตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรงก็จะพัฒนาต่อไปดีมากกว่าเก่าอีกนะบางคนเลยสงสัยหลวงพ่อว่าดีแล้วก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นทำแค่นี้พอทำแค่นี้พอเหมือนเรียนป .1 ก็ดีได้คะแนนเกรด A หมดเลยของป .1 มันไม่ใช่เก่งป .2 นะโบราณเบอร์ 4เบอร์ 4ในรูปแบบเคยติดเพ่งโดยการดูลมหายใจช่วงหลังเปลี่ยนมาดูร่างกายหายใจแทนในชีวิตประจำวันพยายามรู้สึกตัวบ่อยๆความโลภน้อยลงแต่โทสะยังเกิดบ่อยเคยเห็นจิตเกิดดับ1 ครั้งตามมาด้วยเห็นกิเลสฉันดีฉันเก่งจิตก็สลดขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะทำได้ดีแล้วนะทำอีก
ถ้าภาวนาแล้วสามารถเห็นกิเลสตัวเองได้นี่ใช้ได้นะดีไปฝึกอีกไหมเบอร์ 5เบอร์ 5ทุกวันสวดมนต์ไหว้พระและทำสมาธิสติยังไม่ทันกิเลสแต่รู้กิเลสทันได้บ้างเป็นคนมีโทสะเยอะพยายามมีสติให้รู้โดยเร็วขอหลวงปู่แนะนำแนวทางปฏิบัติให้ตรงกับจริตครับยังบังคับจิตเยอะไปหน่อยนะภาวนาใจต้องผ่อนคลายมากกว่านี้จริงจังไปดูออกไหมว่าตอนนี้เราจริงจังมากนะไม่จะตึงนะตึงแน่นต้องมีใจที่เป็นธรรมดาใจธรรมดาคือใจที่เราไม่ได้เจตนาที่จะปฏิบัตินะใจปกตินี่แหละแล้วก็ระลึกรู้กายระลึกรู้ใจด้วยใจที่ปกติไปเบอร์ 5ทำอยู่ใช้ได้นะสมาธิแข็งแรงดีปรับนิดหน่อยเท่านั้นจิตไหลไปคิดรู้ไหมเนี่ยใช้ได้นะพอจิตเรามีกำลังอย่างเนี้ยพอจิตมันขยับขยื่นอะไรมันเห็นเองแหละงั้นทุกวันก็ทำความสงบเข้ามาสงบพอสมควรแล้วก็ปล่อยให้จิตมันทำงานไปมันแอบไปคิดก็รู้ทันมันถลำลงไปเพ่งจ้องก็รู้ทันนะเก่งนะเบอร์ 5ใช้ได้เลยละสมาธิแข็งแรงดีแต่อย่าให้มันถลำออกไปนะมีสมาธิแล้วก็รู้ทันจิตตัวเองจิตถลำไปเพ่งจ้องรู้ทันจิตไหลไปคิดรู้ทันมีสมาธิแล้วก็รู้ทันจิตตัวเองบ่อยๆมันจะพัฒนาได้เร็วตรงนี้หลงไปแล้วรู้ไหมเบอร์ 5รู้ไปอย่างนี้ไม่ห้ามนะหลงแล้วรู้หลงอีกแล้วรู้ไหมเห็นไหมจิตตรงนี้เบิกบานแล้วรู้สึกไหมนี่แหละคือจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตตัวนี้มันเกิดจากการที่เรามีสติรู้ทันจิตที่มันไหลไปอยู่ๆเราไปทำจิตให้เบิกบานไม่ได้นะจิตเป็นอนัตตาให้เรามีสติรู้ทันจิตที่มันไม่มั่นคงมันไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเองพอมันตั้งมั่นนะก็เดินปัญญาได้จิตมีกำลังแบบนี้มันจะเห็นทันทีร่างกายไม่ใช่เราสุขทุกข์ดีชั่วไม่ใช่เราแล้วเราก็เห็นจิตมันทำงานได้เองนะเบอร์ 6เบอร์ 6ช่วงนี้ร่างกายเจ็บป่วยบ่อยทำให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของร่างกายแต่ไม่เคยท้อใจสู้กับมันภาวนาทุกวันสม่ำเสมอให้เวลากับการปฏิบัติและการมีสติรู้กายใจเป็นเรื่องแรกๆมีสติรู้กุศลอกุศลได้บ่อยขึ้นรักษาศีล 5อย่างดีช่วงนี้ที่เห็นชัดคือใจร้อนรนกระวนกระวายพยายามตามรู้กับสภาวะนี้อยู่ขอหลวงปู่ชี้แนะการปฏิบัติค่ะไปรู้นะรู้ต่อไปอะไรเกิดขึ้นก็รู้อันนั้นแหละไม่ต้องวุ่นวายนี่คืออะไรจะรักษาไว้ดีไหมจะแก้ไขยังไงไม่ต้องนะรู้ซื่อๆไปเรื่อยๆขี้โมโหเปล่าทำยิ้มหวานๆนะแต่ข้างในมันดุดุอะดูที่ฝึกอยู่นะดีแล้วนะทำอีกโมโหก็ไม่ให้ออกทางปากนะไปฝึกตัวนี้ให้ดีไม่โมโหแล้วมันออกทางปากเบอร์ 7เบอร์ 7โทสะเกิดบ่อย
ใจไม่เป็นกลาง ทุกข์ที่ใจ เคยสัญญาดับตอนขับรถทำในรูปแบบเห็นจิตกับโลกแยกกันแวบหนึ่ง จิตหนีเที่ยวเห็นจิตคนอื่น เห็นนิมิตว่าตัวเองเป็นหมากำลังเล่นสนุก เห็นแล้วตกใจกลัวไปเกิดเป็นหมา เห็นสภาวะโลกนี้มีทุกอย่าง แต่ไม่เป็นอะไรสักอย่าง และทุกอย่างในโลกนี้เป็นแค่สีต่างๆ ขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนว่าเห็นถูกผิดอย่างไรคะ เห็นถูกนะแต่จิตต้องเป็นกลางจิตต้องมีกำลังนะไม่งั้นพอเราเห็นแล้วความเศร้ามันจะครอบงำจิตเราได้นะงั้นจิตเราต้องมีกำลังพอก็ดูไปดีแล้วล่ะขยันดูดีดูเรื่อยๆเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราจะรู้เราภาวนาเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเอาอะไรสักอย่างเลยนะไม่ได้ว่าจะเอาดีเอาสุขเอาสงบอะไรเลยภาวนาไปสิ่งที่เราได้สัมมาทิฏฐิรู้ว่าทุกอย่างมันเกิดแล้วดับชีวิตนี่เป็นของชั่วคราวอะไรเงี้ยรู้ไปคอยดูนะโลกนี้มีแต่ของชั่วคราวดูเรื่อยๆเบอร์ 8 เบอร์ 8 รูปแบบดูลมหายใจเข้าออกใจยังไม่มีกำลังฟุ้งง่ายหลงง่ายคิดร้ายเยอะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างรู้จักเบื้องหลังตัวเองแต่ยังรับไม่ได้อยากดีขึ้นอยากดีกว่าคนอื่นชีวิตประจำวันพยายามจัดการชีวิตตัวเองให้ดีคอยรู้สึกตัวทำอะไรเป็นขณะฟังธรรมมานานเข้าใจหมดแต่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไม่มากขอให้หลวงปู่ชี้แนะค่ะสวดมนต์บ่อยๆนะจิตจะได้มีสมาธิเยอะๆสวดมนต์ไว้ว่างๆขึ้นมาก็นั่งสวดมนต์ในใจไปใจเราจะได้ไม่ฟุ้งซ่านมันจะภาวนาต่อได้ง่ายนั่งเฉยๆก็นั่งสวดมนต์ไปแต่ไม่ใช่ว่าสวดให้สงบนะสวดมนต์เรื่อยๆจะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างสวดไปเดี๋ยวจิตมันจะมีกำลังมากกว่านี้อีกตั้งใจแรงไปนะทำใจสบายๆสวดมนต์ไปแล้วเราจะได้สมาธินะจิตจะมีกำลังขึ้นมาถ้าเราไม่มีสมาธิเราเดินปัญญาไม่ได้จริงหรอกมันจะดูได้แป๊บๆมันก็จะฟุ้งนะงั้นเราช่วยมันสวดมนต์เรื่อยๆวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเห็นไหมโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนหมูเด้งทีแรกมีลาภมากใช่ไหมเดี๋ยวนี้คนไปดูน้อยแล้วรายได้ชักลดนะเคยมีคนสรรเสริญมากมายตอนนี้คนเริ่มเฉยๆไม่ค่อยพูดถึงแล้วไปพูดถึงเสือแทนอะไรเงี้ยนะเนี่ยมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์หมูเด้งก็มียศเนี่ยเป็นดาวเด่นเป็นไวรัลตอนนี้ก็ไม่ค่อยเป็นละอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะตกอยู่ใต้โลกธรรมทั้งสิ้นนะชีวิตเราก็ไม่ได้ยั่งยืนแน่นอนอะไรมีโอกาสสร้างความดีรีบทำไว้ก่อนนะก่อนที่จะทำไม่ไหวยังข้ามฝั่งวันนี้ไม่ได้ก็เดินเข้าใกล้ฝั่งไปว่ายน้ำเข้าฝั่งให้ใกล้เข้าไปทุกวันนะเชิญกลับบ้าน